สาลิเกทารชาดกว่าด้วยนกแขกเต้าเลี้ยงพ่อแม่พระไตรปิฎกอรรถกถาสาลิเกทารชาดกพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระมหาวิหารเชตวันทรงปรารภภิกษุผู้เลี้ยงโยมหญิงตรัสพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่าสัมปันนังสาลิเกทาลังดังนี้ก็พระศาสดาให้ตถาภิกษุนั้นตรัสถามว่าดูก่อนภิกษุข่าวว่าเธอเลี้ยงคฤหัสถ์จริงหรือเมื่อเธอกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเป็นความจริงพระเจ้าข้าตรัสถามว่าคฤหัสถ์เหล่านั้นเป็นอะไรของเธอครั้นเธอกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเป็นโยมหญิงโยมชายของข้าพระองค์พระเจ้าข้าตรัสว่าดีจริงภิกษุถึงเราบัณฑิตแต่ก่อนเป็นสัตว์เดรัจฉานบังเกิดในกำเนิดสกุณะก็ยังให้พ่อแม่ผู้แก่แล้วนอนในหลังหาอาหารมาด้วยจะงอยปากเลี้ยงดูได้ทรงนำอดีตนิทานมาดังต่อไปนี้ในอดีตการครั้งพระเจ้ามคธราชครองราชสมบัติในพระนครราชคฤห์ครั้งนั้นทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือจากพระนครมีบ้านพวกพราหมณ์ชื่อว่าสาลินทิยาทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของบ้านนั้นเป็นไร่ของชาวมคธในที่นั้นพราหมณ์โคสิยโคตชาวสาลินทิยาจับจองไร่ไว้ประมาณ1,000 กีบหว่านข้าวสาลีไว้คันข้าวกล้างอกขึ้นแล้วให้คนทำรั้วอย่างแข็งแรงแบ่งให้บริษัทของตนนั่นแลดูแลรักษาบางคนประมาณ50 กรีดบางคน60 กรีดจนครบพื้นที่ไร่ประมาณ500 กีดที่เหลือ500 กีดกั้นรั้วให้ลูกจ้างคนหนึ่งลูกจ้างปลูกกระท่อมลงตรงนั้นอยู่ประจำทั้งกลางคืนและกลางวันก็ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของไร่มีป่างิ้วใหญ่อยู่ที่ภูเขาอันมียอดเป็นที่ราบลูกหนึ่งฝูงนกแขกเต้าหลายร้อยพากันอาศัยอยู่ในป่างิ้วนั้นครั้งนั้นพระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นลูกของนกแขกเต้าในฝูงนกแขกเต้านั้นเมื่อเติบโตแล้วมีรูปร่างงามสมบูรณ์ด้วยกำลังร่างกายขนาดใหญ่เท่าดุมเกวียนครั้นถึงเวลาบิดาแก่บิดาของท่านได้มอบความเป็นพญาให้ด้วยคำว่าบัดนี้ฉันไม่สามารถจะบินไปไกลๆได้เจ้าจงปกครองฝูงนกนี้เถิดตั้งแต่วันรุ่งขึ้นท่านก็ไม่ยอมให้บิดามารดาไปหากินเมื่อได้ปกครองฝูงนกแขกเต้าก็ไปสู่ป่าหิมพานต์จากกินข้าวสาลีในป่าข้าวสาลีที่เกิดขึ้นเองจนอิ่มเวลากลับก็คาบอาหารที่เพียงพอแก่มารดาบิดามาเลี้ยงมารดาบิดาอยู่มาวันหนึ่งนกแขกเต้าพากันบอกว่าครั้งก่อนในระยะการนี้คนเคยหว่านข้าวสาลีในไร่แคว้นมคธบัดนี้จะยังกระทำอยู่หรืออย่างไรไม่ทราบพญาแขกเต้าใช้นกแขกเต้า2 ตัวไปว่าถ้าเช่นนั้นเจ้าจงสืบดูนกแขกเต้าทั้ง2บินไปเมื่อจะล่อนลงในมคธเขตไปล่อนลงใน
ไล่ที่ลูกจ้างนั้นเฝ้าจะกินข้าวสาลีแล้วคาบลวงข้าวสาลีลวงหนึ่งบินกลับมาสู่ป่างิ้ววางลวงข้าวสาลีไว้แทบเท้าของมหาศาลกล่าวว่าในที่นั้นมีข้าวสาลีเช่นนี้วันรุ่งขึ้นพญานกแขกเต้าแวดล้อมด้วยฝูงนกแขกเต้าบินไปในที่นั้นล่อนลงในไร่ของลูกจ้างนั้นฝ่ายบุรุษนั้นเห็นนกแขกเต้าทั้งหลายพากันจิกกินข้าวสาลีแม้จะวิ่งกลับไปกลับมาห้ามอยู่ก็สุดที่จะห้ามได้นกแขกเต้าที่เหลือพากันจิกกินข้าวสาลีพออิ่มต่างก็บินไปปากเปล่ากันทั้งนั้นแต่พญาแขกเต้ารวบรวมข้าวสาลีเป็นอันเดียวกันคาบด้วยจะงอยปากบินออกหน้ามาให้แก่มารดาบิดาฝูงนกแขกเต้าตั้งแต่วันรุ่งขึ้นก็พากันจิกกินข้าวสาลีในที่นั้นแห่งเดียวครั้นบุรุษนั้นเห็นฝูงนกแขกเต้ากำลังลงจิกกินข้าวสาลีก็วิ่งกลับไปกลับมาห้ามปรามแต่ก็มิอาจที่จะห้ามได้จึงคิดว่าถ้านกแขกเต้าเหล่านี้พากันลงกินอย่างนี้สัก2-3 วันเท่านั้นจะต้องไม่มีข้าวสาลีเหลือสักน้อยพราหมณ์ต้องตีราคากระทำให้เราชดใช้ก็ได้เราต้องไปบอกแกเสียเขาถือเอาบรรณาการตามมีตามได้กับโพ่นข้าวสาลีไปสู่สาลินทิยคามพลบพราหมณ์แล้วให้บรรณาการยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งถูกถามว่าเป็นอย่างไรพ่อเอ๋ยไล่ข้าวสาลีสมบูรณ์ดีหรือตอบว่าครับท่านพราหมณ์สมบูรณ์แล้วได้กล่าวคาถา2ว่าข้าแต่ท่านโกสิยะนาข้าวสาลีบริบูรณ์ดีแต่นกแขกเต้าทั้งหลายพากันมากินเสียข้าพระเจ้าขอคืนนานั้นให้แก่ท่านรอข้าพระเจ้าไม่อาจจะห้ามนกแขกเต้าเหล่านั้นได้ก็ในนกแขกเต้าเหล่านั้นมีนกแขกเต้าตัวหนึ่งงามกว่าทุกๆตัวกินข้าวสาลีตามต้องการแล้วก็ยังคาบเอาไปด้วยจะงอยปากอีกพราหมณ์ฟังถ้อยความของคนเฝ้าไร่นั้นเกิดความรักในพญานกแขกเต้าขึ้นถามคนเฝ้าไร่ว่าพ่อเอ๋ยแกรู้จักดักแล้วไหมตอบว่ารู้ครับพราหมณ์จึงกล่าวกับเขาด้วยคาถาว่าเจ้าจงดักบ่วงพอที่จะให้นกนั้นติดได้แล้วจงจับนกนั้นทั้งที่ยังเป็นมาให้เราเถิดคนเฝ้าไล่ฟังคำนั้นแล้วยินดีด้วยท่านพราหมณ์ไม่ตีราคาให้ตนต้องชดใช้รีบไปคว้านบ่วงด้วยขนหางมากำหนดดูที่ล่อนลงของพญานกแขกเต้าว่าวันนี้ต้องล่อนลงตรงนี้วันรุ่งขึ้นไม่ทำกังหันทอดบ่วงไว้แต่เช้าทีเดียวคอยดูการมาของฝูงนกแขกเต้านั่งเฝ้าอยู่ในกระท่อมฝ่ายพญานกแขกเต้าแวดล้อมด้วยฝูงนกแขกเต้าบินมาล่อนลงในที่หากินเมื่อวานเพราะมีอุปจาระไม่โลเลเท้าพอดีสอดเข้าไปในบ่วงที่วางดักไว้พญานกแขกเต้านั้นทราบว่าความที่ตนติดบ่วงแล้วคิดว่า
ถ้าเราร้องเอะอะในเวลานี้พวกญาติของเราต้องพากันกลัวตายไม่เป็นอันหากินบินหนีไปเลยเราต้องอดกลั้นไว้จนกว่าพวกนั้นจะหากินกันอิ่มหนำครั้นทราบว่าพวกนั้นอิ่มหนำสำราญแล้วความกลัวตายคุกคามเข้าจึงเอะอะ3 ครั้งครั้งนั้นพญานกแขกเต้าทั้งปวงได้ยินแล้วพากันหนีไปหมดพญานกแขกเต้าเมื่อจะรำพันว่าบรรดาญาติของเราแม้เพียงตัวเดียวที่จะเหลียวมาดูก็ไม่มีเลยเราทำบาปอะไรไว้หนอแล้วกล่าวคาถาว่าฝูงนกเหล่านั้นกินและดื่มแล้วย่อมพากันบินไปเราผู้เดียวติดบ่วงเราทำบาปอะไรไว้คนเฝ้าไล่ได้ยินเสียงร้องเอะอะของพญานกแขกเต้าและเสียงนกแขกเต้าบินไปในอากาศดำริว่าอะไรกันเล่าหนอจึงลงจากกระท่อมไปที่วางบ่วงเห็นพญานกแขกเต้าดีใจว่าเราวางบ่วงดักนกตัวใดจำเพาะติดตัวนั้นพอดีเลยขันปลดพญานกแขกเต้าออกจากบ่วงแล้วผูกเท้าทั้ง 2ติดกันจับไว้แน่นไปสู่สาลินที่ยะขามให้พญานกแขกเต้าแก่ท่านพราหมณ์ท่านพราหมณ์จับพระมหาสัตว์ด้วยมือทั้ง 2ข้างอย่างแน่นแฟ้นด้วยความรักอันมีกำลังให้นั่งบนตักเมื่อจะทักทายกับพญานกแขกเต้านั้นได้กล่าวคาถา2 คาถาว่าดูก่อนนกแขกเต้าท้องของเจ้าเห็นจะใหญ่กว่าท้องของนกเหล่าอื่นเป็นแน่เจ้ากินข้าวสาลีตามต้องการแล้วยังคาบเอาไปด้วยจะงอยปากอีกดูก่อนนกแขกเต้าเจ้าบรรจุฉางในป่าไม้งิ้วนั้นให้เต็มหรือว่าเจ้ากับเรามีเวรกันมาสหายเอ๋ยเราถามเจ้าแล้วเจ้าจึงบอกแก่เราเถิดเจ้าฝังข้าวสาลีไว้ที่ไหนพญานกแขกเต้าได้ฟังดังนั้นแล้วจึงกล่าวคาถาที่7ด้วยภาษามนุษย์อันไพเราะว่าข้าพเจ้ากับท่านมิได้มีเวรกันช้างของข้าพเจ้าก็ไม่มีข้าพเจ้านำข้าวสาลีของท่านไปถึงยอดงิ้วแล้วก็เปลื้องหนี้เก่าให้เขากู้หนี้ใหม่และฝังขุมทรัพย์ไว้ที่ปางงิ้วนั้นข้าแต่ท่านโกสิยะขอท่านจงทราบอย่างนี้เถิดลำดับนั้นพราหมณ์จึงถามพญานกแขกเต้านั้นว่าการให้กู้หนี้ของท่านเป็นอย่างไรและการเปลื้องหนี้ของท่านเป็นอย่างไรท่านจงบอกวิธีฝังขุมทรัพย์แล้วท่านจะหลุดพ้นจากบ่วงได้เมื่อพญานกแขกเต้าถูกพราหมณ์ถามอย่างนี้แล้วเมื่อจะพยากรณ์ปัญหาได้กล่าวคาถา4 คาถาว่าข้าแต่ท่านโกสิยะบุตรน้อยทั้งหลายของข้าพเจ้ายังอ่อนขนปีกยังไม่ขึ้นบุตรเหล่านั้นของข้าพเจ้าเลี้ยงมาแล้วเขาจักเลี้ยงข้าพเจ้าบ้างเพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าจึงชื่อว่าให้บุตรเหล่านั้นกู้หนี้มารดาและบิดาของข้าพเจ้าแก่เฒ่าล่วงการผ่านวัยไปแล้วข้าพเจ้าคาบข้าวสาลีไปด้วยจะงอยป่าเพื่อท่านเหล่านั้นชื่อว่า
เรื่องหนี้ที่ท่านทำไว้ก่อนอันหนึ่งนกเหล่าอื่นที่ป่าไม้งิ้วนั้นมีขนปีกอันหลุดหมดแล้วเป็นนกทุพพลภาพข้าพเจ้าต้องการบุญจึงได้ให้ข้าวสาลีแก่นกเหล่านั้นบัณฑิตทั้งหลายกล่าวการทำบุญนั้นว่าเป็นขุมทรัพย์การให้กู้หนี้ของข้าพเจ้าเป็นอย่างนี้การเปลื้องหนี้ของข้าพเจ้าเป็นอย่างนี้ข้าพเจ้าบอกการฝังขุมสมบัติไว้เช่นนี้ข้าแต่ท่านโกสิยะขอท่านจงทราบอย่างนี้เถิดพราหมณ์ฟังธรรมกถาของพระมหาสัตว์มีจิตเลื่อมใสได้กล่าวคาถาสองคาถาว่านกตัวนี้ดีจริงหนอเป็นนกมีธรรมชั้นเยี่ยมในมนุษย์บางพวกยังไม่มีธรรมเช่นนี้เลยเจ้าพร้อมพวกญาติทั้งมวลจงกินข้าวสาลีตามต้องการเถิดดูก่อนนกแขกเต้าเราขอเห็นเจ้าแม้อีกต่อไปการที่ได้เห็นเจ้าเป็นที่พอใจของเราพราหมณ์อ้อนวอนพระมหาสัตว์อย่างนี้แล้วมองดูด้วยจิตอันอ่อนโยนประหนึ่งมองดูลูกหลักลางแก้เชือกที่มัดออกจากเท้าทาเท้าทั้งคู่ด้วยน้ำมันที่หุงแล้ว100 ครั้งให้ก่อที่ตั้งอันงดงามให้บริโภคข้าวตอคลุกน้ำผึ้งด้วยจานทองให้ดื่มน้ำจือด้วยน้ำตาลกรวดครั้งนั้นพญานกแขกเต้ากล่าวว่าข้าแต่มหาพราหมณ์ท่านจงเป็นผู้ไม่ประมาทเถิดเมื่อจะให้โอวาทแก่ท่านกล่าวว่าข้าแต่ท่านโกสิยะข้าพเจ้าได้กินและดื่มแล้วในที่อยู่ของท่านท่านเป็นที่พึงพำนักของพวกเราทุกวันคืนขอท่านจงให้ทานในท่านที่มีอาชญาอันวางแล้วและจงเลี้ยงดูมารดาบิดาผู้แก่เฒ่าด้วยแล้วพราหมณ์ได้ฟังดังนั้นแล้วดีใจเมื่อจะเปล่งอุทานจึงกล่าวคาถาว่าวันนี้สง่าราศีเกิดขึ้นแก่เราแล้วที่เราได้เห็นท่านเป็นผู้ยอดเยี่ยมแห่งฝูงนกเราได้ฟังคำสุภาษิตของนกแขกเต้าเราจักทำบุญให้มากพระมหาสัตว์ได้คืนไล่ประมาณ1,000 กีบที่พราหมณ์ให้แก่ตนเสียขอรับไว้เพียง8 กีบเท่านั้นพราหมณ์จึงจารึกหลักมอบไล่แก่พระมหาสัตว์แล้วบูชาด้วยของหอมและดอกไม้เป็นต้นขอขมาเสร็จส่งไปด้วยคำว่าเชิญไปเถิดนายเอ๋ยโปรดปรอบบิดามารดาผู้กำลังร้องไห้ฟูมฟายอยู่เถิดพญานกแขกเต้านั้นดีใจคาบพลวงข้าวสาลีไปวางไว้ข้างหน้ามารดาบิดาพลางกล่าวว่าคุณพ่อคุณแม่ขอรับเชิญลุกขึ้นเถิดมารดาบิดาทั้งสองของพญานกแขกเต้านั้นพากันลุกขึ้นหัวเราะได้ทั้งน้ำตาทันใดนั้นฝูงนกแขกเต้าประชุมกันถามว่าท่านผู้ประเสริฐท่านรอดได้อย่างไรขอรับท่านเล่าเรื่องทั้งหมดแก่พวกนั้นโดยพิสดารแม้ท่านโกสิยะฟังโอวาทของพญานกแขกเต้าแล้วตั้งแต่บัดนั้นก็เริ่มตั้งมหาทานแด่สมณพราหมณ์ผู้ทรงธรรมและศาสดาเมื่อจะทรงประกาศเนื้อความนั้น
จึงตัดละคาถาสุดท้ายว่าโกสิยพราหมณ์นั้นมีใจเบิกบานล่าเริงผ่องใสจัดแจงข้าวและน้ำไว้แล้วเลี้ยงดูสมณะและพราหมณ์ทั้งหลายให้อิ่มหนำสำราญด้วยข้าวและน้ำพระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันการเลี้ยงมารดาบิดาเป็นวงของบัณฑิตทั้งหลายด้วยประการฉะนี้ทรงประกาศสัจจะทั้งหลายเวลาจบสัจจะภิกษุนั้นนำลงในโสดาปัตติผลแล้วทรงประชุมชาดกว่าฝูงนกแขกเต้าในครั้งนั้นได้มาเป็นพุทธบริษัทมารดาบิดาได้มาเป็นมหาราชสกุลคนเฝ้าไร่ได้มาเป็นพระชนะพราหมณ์ได้มาเป็นพระอานนท์ส่วนพญานกแขกเต้าได้มาเป็นเราตถาคตชะนี้แล